ฝนฝ่าขนองมาแบบแห้งเลยค่ะลูกเก็บกับโต๊ะกับลูกเก็บโอ้น่ากลัวมากๆเลยเปิดเอาสังกะสีไปเลยโอ้ฝนฝ่าขนองลูกเก็บให้บ่เคยเห็นมาเบิ่งเด้อเนี่ยเก็บได้จังเลย